สวัสดีค่ะเพื่อนๆขอต้อนรับเข้าสู่ Inspire ในช่วง Back to Basics เพื่อนๆหลายคนคงอยากเย็บผ้าแต่ติดตรงที่ไม่มีตากเย็บผ้ากันใช่ไหมคะวันนี้นะคะบีก็เลยอยากจะมาแชร์วิธีที่จะช่วยแก้ปัญหาให้เพื่อนๆสามารถสร้างสรรค์ผลงานได้โดยไม่มีตากเย็บผ้าค่ะด้วยวิธีการเย็บแบบด้นถอยหลังซึ่งวิธีการเย็บแบบนี้นะคะจะเหมาะกับการเย็บผ้า2ชิ้นให้ติดกันและเหมาะมากๆกับการใช้เย็บแทนจักรค่ะเพราะการเย็บแบบนี้ทำให้ผ้ายึดติดแน่นกว่าการเย็บด้วยมือแบบอื่นๆค่ะซึ่งถ้าพร้อมแล้วก็ไปลงมือทำกันเลยโดยก่อนอื่นนะคะยึดผ้าทั้งสองก่อนเพื่อให้ง่ายต่อการเย็บด้วยเข็มหมุดหรือการเนาค่ะแต่ถ้าสำหรับมือใหม่นะคะบีแนะนำให้ใช้วิธีการเนาน่าจะดีกว่าเพราะถ้าใช้เข็มหมุดเนี่ยมีโอกาสที่เข็มจะเคลื่อนหรือหลุดได้ง่ายค่ะซึ่งถ้าใครนะคะยังไม่รู้วิธีการเนาสามารถคลิกที่ลิงก์วิดีโอที่ description ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะจากนั้นเมื่อยึดผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะใช้ด้ายคู่ที่มัดปมมาแทงสีเข็มขึ้นแบบนี้ค่ะต่อไปแทงสีเข็มลงด้านหลังสีเข็มแรกในระยะที่เราต้องการและแทงขึ้นข้างหน้าจากรอยแรกอีกครั้งในระยะห่างที่เท่ากันกับสีเข็มด้านหลังค่ะและทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนสุดปลายผ้าค่ะคือแทงลงด้านหลังแทงขึ้นด้านหน้าและดึงขึ้นค่ะซึ่งถ้าอยากให้เย็บดูสวยและเนียบมากยิ่งขึ้นนะคะก็ควรจะเย็บในระยะห่างที่เท่ากันและเป็นเส้นตรงค่ะซึ่งก็ทำได้ง่ายๆนะคะเพียงใช้ปากกาลบได้หรือช็อคขีดแนวเย็บของเราไว้ก่อนค่ะเมื่อเย็บจนสุดปลายผ้าแล้วให้ทำการมัดปมที่ด้านหลังแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ต้องง้อจากเย็บผ้าอีกแล้วยังไงก็ไปลองทำตามกันดูนะคะและถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อไปนะคะก็อย่าลืมกด subscribe ตรงนี้ด้วยนะคะติ๊ง